วิบากกรรมของคุณทักษิณชินวัตรดูเหมือนว่าจะยังไม่จบง่ายๆหลังจากที่วันนี้นะคะอัยการสูงสุดมีมตินะคะยืนสั่งฟ้องคุณทักษิณในคดี112ทีนี้ต้องจับตาว่าจากกรณีที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องในคดี112ท่ามกลางตอนที่รัฐบาลกำลังผลักดันเรื่องของการนิรโทษกรรมแล้วก็ตอนนี้เหมือนกับว่ายังอยู่ระหว่างการพูดคุยกันว่าจะรวมหรือไม่รวมคดี112เข้าไปด้วยพอคุณทักษิณโดนคดี112แบบนี้ค่ะอาจารย์คิดว่าโอกาสที่การนิรโทษกรรมจะรวม112ด้วยเนี่ยมีไหมอาจารย์คะมีเยอะด้วยเพราะอะไรคะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้ยังแตกกักอยู่ยอมบอกว่าจะไม่รวม112เพราะรอผลการศึกษาเสร็จแล้วช่วงนี้ถ้าจะเห็นได้ว่ามันมีการโหมเรื่องคดี112เยอะตั้งแต่บุ้งเสียชีวิตโดยไม่ได้ประกันตัวบอกว่าไม่ได้ประกันเพราะเหตุไม่ได้ประกันตัวทำให้เขาเสียชีวิตใช่ไหมฮะแล้วก็มีการตีข่าวบอกว่าผู้ต้องหาคดี112เนี่ยไม่ได้รับสิทธิประกันตัวซึ่งไม่ได้เป็นความจริงในข้อเท็จจริงอันนี้เราก็รับทราบกันอยู่ว่าได้ประกันตัวไปเกือบส่วนใหญ่แล้วก็ได้ประกันแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือหนีออกนอกประเทศไปแล้วเป็น10 คนใช่ไหมฮะหรือผิดเงื่อนไขผิดแล้วก็ไม่ได้มีการพูดว่าที่เข้าไปเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผิด112นะที่เข้าไปเนี่ยเพราะว่าไปผิดเงื่อนไขที่ศาลวางคือศาลเนี่ยทุกคนเนี่ยให้ประกันตัวหมดเห็นได้ว่าตรงนี้มันเหมือนกันเป็นแผนที่วางกันมาเป็นระยะตั้งแต่บุ้งเสียชีวิตซึ่งผมก็ตั้งข้อกังขานะว่าเสียชีวิตในเรือนจำเนี่ยตกลงเขาเสียชีวิตเองหรือไม่หรือด้วยเหตุใดอันนี้เราตั้งคำถามใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยหนีไม่พ้นรัฐบาลต้องรับผิดชอบแต่อย่าลืมว่ากรมราชทัณฑ์ก็ดีกระทรวงยุติธรรมก็ดีตอนนี้เป็นของใครอันนี้เราก็ทราบอยู่นะครับแล้วก็พอดูเงื่อนไขตอนหลังๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าผู้ต้องหา112ไปขอยื่นประกันตัวใหม่ทุกคนได้รับประกันกับทุกคนอันนี้เป็นข้อสังเกตนะเป็นข้อสังเกตเพราะนั้นกระบวนการที่พูดถึง112มันมีสตอรี่ที่เขาเตรียมไว้เป็นช็อตมาเพื่อจะไปสู่ท้ายบอกว่าเอาเหอะสุดท้ายก็นิรโทษกรรมเถอะก็เป็นเงื่อนไขที่เขาบอกว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพื่อจะไปสู่การนิรโทษกรรมอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แล้วก็เป็นอยู่ในแผนที่ผมคิดว่ามันอยู่ใน2-3เรื่องที่คุณทักษิณทำได้ในแง่ที่คุยนะครับซึ่งการใช้เรื่องนิรโทษกรรมทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเสี่ยงสำหรับทางการเมืองเพราะว่าสุดท้ายมันก็จะเหมือนกับการนิรโทษกรรมสุดซอยที่เกิดขึ้นหมายความว่านิรโทษกรรมไปถึงยิ่งลักษณ์นิรโทษกรรมไปถึงทักษิณด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอย่าไปประมาทประชาชนนะเรื่องนี้เขาจะมีจุดแตกหักเขาอยู่ว่าตรงไหนอยู่ที่ตรงไหนคือเท่าที่เราดูความเคลื่อนไหวของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคือเราจะเห็นว่ารัฐบาลเองค่อนข้างตั้งการ์ดพอสมควรกับเรื่องของการนิรโทษกรรมนะคะว่าจะรวมหรือไม่รวมคดี112ก็ขยาดนิรโทษกรรมสุดซอยไงใช่หนูคิดว่าอาจจะเป็นแบบนั้นทีนี้พอมาคุณทักษิณโดนคดี112แบบนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าอยู่ๆรัฐบาลที่เคยตั้งการ์ดกับคดี112ว่าจะรวมหรือไม่รวมแล้วกลายเป็นว่าเปลี่ยนท่าทีโอเครวมด้วยคนก็จะมองพรรคเพื่อไทยติดลบไหมอาจารย์ก็จะมองคือคนที่สนับสนุนมันก็สนับสนุนอยู่แล้วแหละแต่คนที่เขาติดลบเนี่ยที่เขาไม่ชอบอยู่แล้วที่แล้วยังนิ่งอยู่ไม่เคลื่อนไหวเนี่ยคือเขามองสถานการณ์หลายอย่างแต่ถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่อาจจะจุดติดขึ้นมาอีกก็ได้เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเรื่องที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าพรรคนี้ก็ทำตัวแบบเดิมใช่ไหมฮะคุณทักษิณกลับมาก็ทำตัวแบบเดิมซึ่งพูดง่ายว่าก็คือย่ำยีหัวใจคนที่เขาไม่เห็นด้วยในเรื่องแบบนี้คือทำผิดแล้วฉันไม่ต้องรับโทษตัวการนำทักษิณที่ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยไม่เคยเข้าเรือนจำแม้แต่วันเดียวเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่คนตั้งคำถามเยอะอยู่แล้วและมีคนก็ไม่พอใจเยอะอยู่แล้วเพียงแต่สงวนท่าทีที่ไม่ขยับตัวเพราะว่าคนจำนวนหนึ่งก็เข็ดกับการรัฐประหารที่เกิดขึ้นในอดีตที่รัฐประหารแล้วมันไม่ได้มีอะไรมันเป็นเรื่องรัฐประหารเสียของคนก็ไม่อยากจะไปร่วมให้เกิดปัญหาแบบนั้นอีกแต่ถ้ามันมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นอีกมันอาจจะเป็นตัวจุดเชื้อปะทุความไม่พอใจประชาชนที่เขาไม่พอใจเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วให้เขาคุกขึ้นมาใหม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงถ้าจะเลือกแนวทางนี้ซึ่งผมมองว่าสุดท้ายทักษิณน่าจะไปเลือกแนวทางอภัยโทษมากกว่ามั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าที่จะมานิรโทษกรรมแต่ก็ตัดประเด็นนี้ไม่ได้ไหนได้คุยในมุมของอาจารย์คิดว่าการนิรโทษกรรมแล้วถ้าจะต้องรวมคดี112เข้าไปด้วยเนี่ยอาจารย์เห็นด้วยไหมคะไม่เห็นด้วยเพราะอะไรคะคือเขาใช้วัฒกรรมว่าความผิดตามมาตรา112เป็นเรื่องความเห็นต่างใช่ไหมครับความเห็นต่างเนี่ยผมว่าคุณหมิวเนี่ยคุยกันแล้วเห็นไม่ตรงกันใช่ไหมฮะแต่เรื่อง112ถ้าไปดูพฤติกรรมไม่มีใครไปโต้แย้งคุณเลยว่าคุณเนี่ย
มีความเห็นอีกอย่างแล้วผมมีความเห็นอีกอย่างแต่เป็นเรื่องที่คุณไปด่าทอสถาบันนะฮะเป็นการกระทำที่เข้าลักษณะของการหมิ่นประมาทซึ่งมันไม่ใช่ความผิดทางการเมืองมันไม่ใช่เรื่องประเด็นทางการเมืองที่มีความเห็นต่างแต่เป็นเรื่องการเจตนากระทำความผิดทางกฎหมายที่เป็นกฎหมายอาญานะฮะแล้วก็บังเอิญกฎหมายอาญามาตรานี้เป็นมาตราที่คุ้มครองประมุขของรัฐและเป็นเรื่องความมั่นคงของรัฐพวกนี้ก็เลยพยายามตีเรื่องความมั่นคงรัฐว่าเป็นเรื่องความผิดทางการเมืองหมดซึ่งในลักษณะของการกระทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ในแง่ของหลักการทางกฎหมายอาญาจริงๆเพราะฉะนั้นในการที่จะไปเอา112ก็ไปรวมโดยบอกว่าเป็นเรื่องการเมืองเนี่ยในความเห็นผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเพราะมันเป็นการกระทำความผิดอาญาหรือเอาง่ายๆว่าอย่างคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยผมบอกว่าผมตะโกนด่าแม่รังสิมันต์โรมต่อที่สาธารณะในนั้นตรงนี้ถามว่าเขาจะฟ้องผมหมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นไหมน่าจะต้องฟ้องผมบอกความเห็นผมต่างซึ่งมันไม่ใช่เห็นต่างมันคือหมิ่นประมาทด่าไงไม่ผมก็ยังยันว่าผมเห็นต่างกับคุณผมเห็นว่าแม่คุณไม่ดีคุณจะเห็นยังไงอันนี้คุณจะฟ้องผมยังไงประเด็นเพราะถ้าคุณมองอันนั้นเป็นการเมืองอันนี้ก็คือการเมืองเหมือนกันว่าผมก็เห็นต่างเพราะผมด่าแม่นักการเมืองผมไม่ได้ด่าผมไม่ได้ด่าเรื่องหลักการที่เป็นเห็นต่างเรื่องอื่นเห็นต่างว่าแม่คุณไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณฟ้องผมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องประเด็นที่บอกว่าเป็นความเห็นต่างทางการเมืองเนี่ยผมจึงมองว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่นะแล้วก็พยายามบิดเบือนว่าเป็นเรื่องความเห็นต่างทางการเมืองในมุมของคนที่เขาเห็นด้วยที่จะให้รวม112เนี่ยนะคะเขามองว่าในอดีตเนี่ยเราเคยมีการชุมนุมมีการแบ่งสีเสื้อเพราะฉะนั้นการนิรโทษกรรมเนี่ยเป็นเหมือนความหวังของการปรองดองเพราะฉะนั้นถ้าเราจะนิรโทษกรรมโดยล้างผิดให้กับคดีที่เกิดขึ้นในอดีตแต่ความขัดแย้งในปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่า112เนี่ยมันคือจุดที่มันเป็นปัญหาหลักเลยที่สังคมถกเถียงกันตอนนี้นี้คุณหมิวแต่ก่อนเนี้ยผมเขียนตำรานะฮะเป็นชุดวิชากฎหมายอาญา2ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชและหมวดที่เขียนเรื่องความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงซึ่งรวมถึงมาตรา112ด้วยไอ้ตอนที่เขียนตำราชุดเนี้ยเขียนยากเพราะมันหาตัวอย่างไม่ได้หาตัวอย่างไม่ได้คือในแง่เขียนกฎหมายมันต้องไปดูฎีกาว่ามีฎีกากี่เรื่องที่ลักษณะของการกระทำเป็นอย่างไรแล้วจึงจะมาเขียนเป็นตำราจึงจะบอกลักษณะได้ว่าองค์ประกอบความผิดเป็นอย่างไรสมัยยุคนั้นเนี่ยเมื่อประมาณสักปี2549-2550เนี่ยผมหาตัวอย่างไม่ได้เลยนะเหตุมันเกิดเรื่องมาตรา112เนี่ยมันเพิ่งเกิดในยุคหลังประมาณปี2556เป็นต้นมาเพราะฉะนั้นการที่บอกว่า112คือตัวปัญหามันออกมาตั้งแต่ปี2500นะทำไมมันถึงไม่มีปัญหาล่ะแล้วมันมีปัญหามาปี56คือกฎหมายมันมีของมันอยู่แล้วมันมีมันมาตั้งนานแล้วก็ไม่มีใครเขาไปทำอะไรคือไม่มีใครไปยุ่งกับมันก็มีเคสอันเดียวที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของคุณวีระ มุสิกพงษ์ที่ไปกล่าวที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์นั่นแหละเคสเดียวที่คนได้ในยุคนั้นประมาณยุคนี้แหละเป็น10แล้วถามว่าเป็นใครเป็นคนในกลุ่มเดียวกันกระบวนการเดียวกันไอ้ที่บอกว่าไปจัดการกับฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองในคดีในอดีตไม่ปรากฏนะมาปรากฏมาปี56ประมาณ56-57แล้วก็เลื่อยมาจนถึงปัจจุบันจะเห็นว่าช่วงเวลาที่มันมีปัญหาเรื่องมาตรา112เนี่ยมันมีมาในช่วงประมาณ 8-9 ปีนี่เองหรือ10 ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจะบอกว่า112เป็นปัญหาแล้วต้องแก้ไขเพราะว่าเป็นเรื่องที่เอาไปใช้ประโยชน์ทางการเมืองอันนั้นข้อเท็จจริงมันบิดเบือนเพราะในอดีตมันไม่มีหรือถ้าจะบอกว่าไม่รวม112แล้วความขัดแย้งมันจะไม่จบนะอาจารย์ก็ไม่จบอยู่ดีคือรวม112ก็ไม่จบต้องมอง2มิติด้วยใช่หรืออาจจะมากกว่าอาจจะขัดแย้งมากกว่าเดิมก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าคราวนี้มันจะเปลี่ยนคนที่ไม่พอใจจากกลุ่มที่ต้องการให้มีนิรโทษกรรม112คราวนี้จะเป็นเรื่องความไม่พอใจของคนที่ไม่ต้องการให้นิรโทษกรรมนะแล้วต่อไปมันอาจจะเกิดความรุนแรงขึ้นได้นะกับคนที่ไปกระทำตามมาตรา112เขาแล้วคนที่ก็ไม่เห็นด้วยคราวนี้เขาจะเปลี่ยนเป้าจากการใช้ช่องทางทางกฎหมายซึ่งเป็นทางชอบธรรมที่สุดเขาจะไปใช้เรื่องกำลังแทนกระบวนการทางกฎหมายซึ่งถ้าคิดจะออกเรื่องแบบนี้ก็ต้องรับผลตรงนี้นะว่ามันจะเกิดความวุ่นวายขึ้นในเมืองด้วยการเข็นฆ่ากันหรือทำร้ายร่างกายกันด้วยเหตุของการที่บุคคลที่อ้างว่าเป็นการเห็นต่างทางการเมืองและแตกไปกระทำตามมาตรา112อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลเหมือนกันนะอาจารย์ว่าจะเอายังไงเป็นโจทย์ทุกฝ่ายฮะคือโจทย์เนี่ยผมคิดว่าการศึกษาไม่น่าจะของอนุกรรมการนะไม่น่าจะต้องรวม112ด้วยไม่น่าจะได้ข้อเท็จจริงที่แท้จริงนะคือผมคิดว่าปัญหาเรื่อง112เนี่ย
ต้องกลับไปคุยอาจารย์ชยันนะอาจารย์ชยันนะท่านสะท้อนชัดบอกว่ามันเกิดจากคนที่ไปปลุกปั่นบิดเบือนข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ให้เกิดขึ้นใช่ไหมครับจนกระทั่งเกิดความเข้าใจผิดในหลายๆเรื่องแล้วก็กระทำการความให้เป็นความผิดตามมาตรา112โดยอ้างว่าเป็นเรื่องความผิดทางการเมืองคือหลายเคสนะคะที่แบบไปดูแบบคำบรรยายคำฟ้องเนี่ยก็คือไปเสพเฟกนิวเอามาโพสต์ต่อแล้วโดนคดี112ที่ตัวเองก็ไม่รู้นะว่าจริงไม่จริงแล้วก็ยอมรับอ้าวฉันไม่รู้นี่นาแต่ไปเสพเฟกนิวมาอันนั้นแหละคือจุดเริ่มต้นของปัญหาจริงๆมากกว่าใช่ใช่ก็อย่างที่บางทีก็ไม่ถึงกับเป็นเฟกนิวอ่ะมันเพียงแต่ว่าให้ข้อมูลไม่ครบพูดความจริงครึ่งเดียวหรืออย่างที่เราพบมาแล้วไงอย่างกรณีคลิปของอาจารย์ชยันกับอาจารย์สอเนี่ยเห็นได้ชัดว่ามันเป็นที่พูดเป็นความจริงนะแต่เป็นความจริงที่พูดไม่หมดนะเป็นความจริงที่พูดโดยพิสูจน์ในเชิงหลักฐานไม่ได้แต่พอมีข้อเท็จจริงในเชิงหลักฐานไปต่อสู้ไม่ได้เลยบางทีอ้างว่าไม่รู้ข้อมูลนี้ด้วยซ้ำครับแต่ทุกวันนี้ก็ยังออกคลิปอยู่นะค่ะโอเคอาจารย์วันนี้ครบถ้วนวันนี้ขอบพระคุณมากให้เกียรติมาร่วมรายการขอบคุณนะคะครับหมดเวลาของ Top News Talk แล้วนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะมาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ